ทีนี้ในเบื้องต้นเนี้ยผมก็คงจะไปอย่างรวดเร็วเพราะเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดกันนะครับเพราะว่าโดยปกติที่จะคุยเรื่องนี้พร้อมบุพภาคหรือว่าขั้นตอนการเตรียมตัวที่จะปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยผมพูดอยู่น่าจะใช้เวลาประมาณ3 วันวันละ5 ชั่วโมงก็รวมทั้งหมดแล้วประมาณ15 ชั่วโมงในที่นี้ก็จะขอแบบรวบรัดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยที่อาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังเนี่ยอาจจะได้เป็นจุดประกายในการที่จะไปศึกษาต่อหรือว่าเจอหน้ากันก็พูดคุยซักถามกันนะครับอานาปานสติที่กำลังจะแสดงหรือว่าบรรยายวันนี้เนี่ยท่านอาจจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนแล้วก็งงนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดคืออะไรผมจะเริ่มด้วยจากที่ว่าความเป็นมาของอานาปานสติและความสำคัญของอานาปานสติในเบื้องต้นนะครับผมเคยเกริ่นเมื่อสักครู่นี้หลายนาทีก่อนหน้านี้ตอนเปิดห้องนี้นะครับผมบอกว่าถ้าจะจัดหนังสือในความรู้สึกผมนะครับหนังสือในโลกเนี่ยถ้าจะจัดความสำคัญเนี่ยผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือที่สำคัญที่สุดในโลกคืออานาปานสติและก็เป็นพุทธพจน์ที่อธิบายรวมทั้งในส่วนของอรรถกถาการศึกษาอานาปานสติเนี่ยถ้าเราแบ่งแยกข้อมูลชั้นปฐมภูมิออกไปเนี่ยเราจะพบได้ว่าในโลกนี้เก่าที่สุดก็คือพุทธพจน์อย่างที่กล่าวในภาษาบาลีเมื่อสักครู่นะครับชั้นรองลงมาเนี่ยก็เกิดในสมัยที่พระเจ้ายังประชนชีพอยู่ชื่อว่าคัมภีร์ปฏิสัมภิธามัคพระไตรปิฎกเล่ม31นะฮะก็พูดถึงเรื่องอานาปานกถาแจกละเอียดเลยว่าอานาปานสติธรรมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเป็น200ข้อเรียกว่าอานาปานสติญาณ200นะครับปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม31ดังกล่าวนะฮะอันนี้คือปฐมภูมินะครับข้อมูลนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยอานาปานสติเราจะไปปรากฏอีกก็คือในชั้นของคัมภีร์ชั้นรองนะครับจะเรียกได้ว่าหลังจากพระเจ้าประทานแล้วโดยประมาณเนี่ย850 ปีชื่อว่าคัมภีร์วิมุตติมรรคนะครับหลังจากนั้นอีก100 ปีโดยประมาณนะฮะเพราะเราไม่สามารถสืบชัดแน่ๆว่าอันไหนเกิดก่อนระหว่างวิสุทธิมรรคกับวิมุตติมรรควิสุทธิมรรคเนี่ยเกิดในราวปี950หลังพุทธศักราชนะเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เราถือว่าเป็นชั้นต้นๆนะครับของการศึกษาอานาปานสติหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอัตโนมัติละหรือความคิดของวิธีการของครูบาอาจารย์ยุคหลังนะครับสิ่งที่เรากำลังจะกล่าวเนี่ยเรากำลังจะกล่าวเน้นหนักไปที่2เรื่องก็คือ1เรื่องของพุทธพจน์นะครับและก็เรื่องของสิ่งที่พระสารีบุตรท่านอธิบายไว้ตามพุทธพจน์แต่ละชั้นนั้นแต่ละข้อแต่ละลำดับนั้นนะฮะว่าพระองค์หมายถึงอะไรนะครับทีนี้ถามว่าทำไมต้องอานาปานสติทำไมต้องเน้นไปที่อานาปานสติก็ต้องทราบนะครับว่าอานาปานสติเนี่ยเป็นกองกรรมฐาน1ใน40กองนะครับเป็นกองกรรมฐานที่อนุกูลกับลักษณะของคนหรือจริตนั้นที่เป็นลักษณะโมหะจริตกับวิตกจริตนะครับจริตมี6นะครับมีการราคะจริตนะครับแล้วก็เป็นพวกโมหะจริตมีพยาบาทจริตนะครับแล้วก็จะมีศรัทธากับพุทธะนะครับแล้วก็วิตกกับโมหะทั้งหมดเนี่ยกรรมฐานแต่ละกอง1ใน40เนี่ยไม่ได้อนุกูลทุกจริตนะครับคำว่าอนุกูลก็หมายถึงว่าไปปฏิบัติแล้วเห็นผลได้ชัดเจนเหมาะควรกับลักษณะนิสัยของบุคคลเหล่านั้นทีนี้ถามว่าทำไมถึงอานาปานสติถึงได้จำเป็นมากเพราะว่าอานาปานสติเนี่ยท่านบอกไว้เรื่องของโมหะกับวิตกนะครับยุคนี้เราศึกษาตามแนวของหมายถึงทางโลกนะครับเราศึกษากันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราศึกษาให้คิดตลอดนะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลเราไม่ได้ศึกษาเหมือนเมื่อ100 ปีที่แล้วที่ให้ท่องเพื่อจะให้จำแล้วก็เป็นหลักในการใช้ดำเนินชีวิตแต่ทุกวันนี้เราศึกษาไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราใช้พัฒนาในสมองส่วนที่ต้องตั้งสมมติฐานแล้วก็คิดเพื่อให้หาคำตอบเพราะฉะนั้นจริตของเราเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันวิ่งเข้าไปหาความเป็นวิตกจริตโดยธรรมชาติเพราะมันตึกอยู่ตลอดมันฝึกอยู่ตลอดตั้งแต่ชั้นอนุบาลมานะครับเพราะฉะนั้นจากความคิดเห็นผมเนี่ยนะครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าอานาปานสติเนี่ยจะช่วยโลกได้อย่างชัดเจนกับคนยุคนี้
แต่ต้องทำให้ถูกว่าพระเจ้าท่านตรัสอย่างไรวิธีการเป็นอย่างไรอันนี้ก็คือความใจความสำคัญที่ผมยกว่าถ้าจะจัดหนังสือในโลกหนังสือที่มีคุณค่าที่สุดในโลกก็คืออานาปานสตินี่แหละนะฮะทีนี้เมื่อเราเห็นคุณค่าแบบนั้นถ้าเห็นตามแบบนั้นนะครับในที่นี้เนี่ยด้วยระยะเวลาจำกัดเนี่ยผมคงจะกล่าวเป็นลักษณะ3ลักษณะนะครับ1ผมจะยกเรื่องหลักการก่อนหลักการก็คือพระเจ้าตรัสอะไรพระสารีบุตรพูดอะไรรจนาไว้อย่างไรนะครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าประสบการณ์นะครับระดับ2นะครับก็คือประสบการณ์ตรงของผู้บรรยายแล้วก็อันดับที่3ก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นของผู้บรรยายแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเปิดโอกาสให้ถามนะครับต่อไปผมจะกล่าวถึงเรื่องของประวัติของอานาปานสติว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเพื่อให้แต่ละท่านได้ฟังเนี่ยจะได้รู้คุณค่าของอานาปานสติที่พระเจ้าทรงประทานให้มวลมนุษยชาตินะฮะในพระไตรปิฎก45เล่มที่เป็นพระบาลีนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าจะแปลเป็นถ้าเอาอรรถกถามารวมด้วยจะเป็น90กว่าเล่มก็แล้วแต่นะครับถ้าเราได้เซิร์ชข้อมูลคำว่าอานาปานสติออกมาทั้งหมดนะฮะเราจะรู้ได้ว่ามีลักษณะแบ่งเป็นลักษณะอยู่แค่3ชนิดเท่านั้นเอง3รูปแบบเท่านั้นเองที่พระเจ้าตรัส3รูปแบบเนี้ยมีอยู่ประมาณสัก50พระสูตรนิดๆลักษณะแรกเนี่ยมีอยู่ที่เดียวผมจะไล่ทั้ง3แบบนะฮะที่เดียวที่ว่านี้ก็คือกำเนิดอานาปานสติปรากฏอยู่ในวินัยปิฎกนะครับเล่ม1ในชั้นของปราชิกข้อฆ่ามนุษย์ท้ายปราชิกเป็นต้นกำเนิดอานาปานสติจะกล่าวลงในรายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าถึงประทานอานาปานสติทีนี้เราไปดูก่อนแบบที่2ว่า50กว่าพระสูตรเนี่ยปรากฏเกือบ50พระสูตรเป็นแบบที่2หมดเลยก็คือแบบที่ว่าพระเจ้าตรัสกับบุคคลแต่ละบุคคลมีข้อสังเกตตรงที่ว่าในขณะที่ตรัสกับบุคคลแต่ละบุคคลนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นท่านราหุลท่านพระสารีบุตรเองหรือว่าตรัสกับพระอริ t ผมชอบจะยกพระอริ t บ่อยๆเพราะว่ามีนัยยะสำคัญเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักช่วงกลางๆนะครับไม่ว่าจะตรัสกับใครก็แล้วแต่พระเจ้าจะตรัสอาณา16ล้วนๆนะข้อนี้ผมเคยเมื่อ20ปีที่แล้วผมเคยเป็นนักปฏิบัติใหม่ๆก็ตั้งคำถามตัวเองว่าเราเองไม่รู้ว่าปิฎกเนี่ยที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้เป็นอานาปานสติที่เป็นสมถะกับเป็นอานาที่เป็นวิปัสสนาอย่างไรแล้ววิธีการปฏิบัติมันต่างกันอย่างไรแต่ให้ท่านรู้ไว้เลยนะครับว่าอานาปานสติทั้งหมดในปิฎกตรัสเป็นอานา16ล้วนๆฮะทีนี้มาแบบที่3ว่าพระองค์ตรัสไปที่ไหนก็ตรัสอยู่ในมหาสิกขาสูตรก็พูดถึงเรื่องของการสรุปหัวข้อการปฏิบัติที่เมืองกุรุนะฮะว่าการปฏิบัติในกายกตานุสติหรือว่ากายานุปัสสนาสิกขาเนี่ยท่านตัดเป็นบัพแรกก็คืออานาปานสติตัดเพียงแค่จตุกะแรกหรือ4ข้อแรกในอานา16นะครับเพราะฉะนั้นพอได้ฟังได้ตรงนี้นะครับผมก็สรุปให้ฟังอีกทีว่าในพระไตรปิฎกนั้น50กว่าพระสูตรที่พูดถึงอานาปานสติที่พระองค์ตรัสไว้นะฮะก็กล่าวถึงอานา16ล้วนๆทีนี้พอมาถึงตรงนี้เราได้ข้อคำถามขึ้นมาว่าถ้าพระเจ้าตรัสอานา16ล้วนๆเนี่ยแล้วสิ่งที่เราทำกันเนี่ยเป็นอานา16หรือเปล่าแล้วคำถามตามมาว่าแล้วครูบาอาจารย์ที่สอนเราในสังฆมณฑลก็ดีหรือว่าในโลกนี้ดีเนี่ยท่านสอนอานา16หรือเปล่าอันนี้คำถามตามมาถ้าเราได้ศึกษานะครับแล้วเราได้ตั้งคำถามจากข้อมูลรู้ที่เรารู้ขึ้นมาว่าพระเจ้าตรัสอะไรจะสังเกตได้ว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่คงแก่เรียนหรือว่าขวนขวายการปฏิบัติเนี่ยท่านจะต้องศึกษาหรือว่าได้ยินได้ฟังว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนการดูลมเนี่ยสอนอย่างไรบ้างในโลกหรือว่าในสังคมชนนี้สังเกตได้ว่ามีอยู่เพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นน่ะที่สอนอานา16นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมชนนะฮะ
ก็ถ้าเราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆเราได้คุยกันบ่อยๆหรือมีการซักถามเนี่ยผมจะตอบในรายละเอียดลงไปนะครับก็ไม่ได้แปลกหรอกเพราะว่าถ้าเราถอยหลังไป150 ปีที่แล้วเนี่ยลองนึกตามผมนะครับคนที่จะอ่านภาษาไทยได้มีกี่คนมีเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากแล้วถ้าถอยหลังไป200 ปีเราลบกันมาตลอดอาการที่เราจะได้มาขวนขวายเล่าเรียนพระไตรปิฎกเนี่ยหมดสิทธิ์ทั้งในแง่ของภูมิรู้ทั้งในแง่ของตัวพระไตรปิฎกเองก็หายากนะครับในประเทศมีไม่กี่ฉบับแต่ละฉบับบันทึกด้วยภาษาขอมคนที่จะอ่านได้ก็คือคนที่ต้องรู้3 ภาษานะครับก็คือรู้ภาษาไทยใช่ไหมฮะบรรยายได้ก็ต้องรู้ภาษาไทยใช่ไหมฮะรู้ภาษาบาลีรู้ภาษาขอมถึงจะรู้เรื่องที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าทุกท่านถ้าเกิดก่อนหน้านี้สัก300 400 ปีหรือ150 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะได้ฟังเรื่องเหล่านี้หมดสิทธิ์ครับเราเกิดมาในยุคที่ประเสริฐมากๆนะฮะที่เราได้มาฟังวันนี้เพราะผมกำลังจะพูดเรื่องสำคัญมากของท่านไตรปิฎกที่เป็นแก่นของจุดศูนย์รวมทั้งหมดของพระสัทธรรมทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้นะครับว่าอานาปานสติ16เนี่ยมีนัยยะอันละเอียดแล้วก็มีความสำคัญขนาดนี้นะฮะเราลองมาดูว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรในสมัยที่พระองค์ทรงตรัสธรรมจักรกับปัตตนสูตรนะฮะแล้วก็ตรัสเรื่องของอนัตตลักษณสูตร2 พระสูตรเนี่ยจะพูดถึงเรื่องมรรคมีองค์8จะพูดถึงเรื่องทางสายกลางจะพูดถึงการดำเนินนะครับจะพูดถึงการวิธีการปฏิบัติที่เข้าถึงพระสัทธรรมไม่ว่าจะเป็นสัจจญาณกิจญาณหรือกัจจญาณหรือว่าจะเป็นหน้าที่ในอริยสัจแต่ละข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้ทุกการประหารเหตุของทุกข์นะครับแล้วก็เป็นการทำให้แจ้งซึ่งนิโรธหรือว่าความดับในอุทานนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของการดำเนินในมรรคปฏิปทาที่จะให้เข้าสู่ความเป็นนิโรธหรือว่าความดับอุปทานนะฮะพระสูตรแรกกล่าวอย่างนี้พระสูตรที่2พระองค์ตรัสอีกใช่ไหมครับก็ตรัสเรื่องของอนัตตลักษณสูตรก็คือเพื่อให้เห็นถึงความเป็นอนัตตาความไม่เที่ยงของตัวตนอะไรเงี้ยนะครับพระองค์ตรัสอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็เทศเรื่องนี้นะครับคนก็บรรลุในตอนนั้นนะครับพวกอนุพุทธะหรือว่าอสีติอะไรต่างๆก็บรรลุตามไปแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระองค์ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมีพระจำนวนมากเนี่ยเมื่อวางอัตตาวางตัวตนไปเรื่อยเพราะว่าจี้ไปที่ตัวละใช่ไหมครับทิ้งอัตตาทิ้งในเรื่องของตัณหาจี้ไปที่ตัวตัณหาแล้วก็มองอสุภะเพื่อละตัณหาเพื่อเพราะตัณหาเป็นตัวสมุทัยใช่ไหมครับละตัณหาเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สุดของคำสอนพระเจ้าในอริยสัจสี่นะครับละตัณหาละตัณหาละไปเรื่อยเนี่ยด้วยวิธีการอรูปสัญญาหรือว่ามรณสัญญาเนี่ยปรากฏว่าพระจำนวนหนึ่งเนี่ยเกิดความเบื่อในชีวิตแล้วก็ใช้วิธีการจ้างให้คนอื่นฆ่าตัวเองนะครับโดยใช้บาตรนี่แหละจีวรนี่แหละเป็นสินจ้างนะครับก็เกิดการล้มตายจำนวนมากล้มตายเยอะนะฮะฆ่ากันเยอะมากก็เขาเรียกว่าลอยเกลื่อนในน้ำอะไรเงี้ยนะฮะเยอะมากพระเจ้าตอนนั้นเนี่ยท่านหลีกเล้นอยู่แต่พระองค์เดียวนะครับแล้วท่านก็ทรงทราบอยู่แล้วนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยบุพกรรมของพระเหล่านั้นท่านก็เลยไม่ได้ออกมาจากที่หลีกเล้นหลังจากที่ออกมาจากหลีกเล้นเนี่ยนะครับอุปถากหรือพระผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นอสีติก็ไปทูลนะครับทูลพระองค์ว่ามีพระเนี่ยฆ่าตัวตายด้วยการพิจารณาอสุภสัญญานะครับหรือพิจารณาความไม่สวยไม่งามหรือว่าความตายเนี่ยเพื่อจะละอัตตาอัตวานุปทานต่างๆเพื่อเป็นการละตัณหาเพื่อจะสำเร็จในอริยสัจสี่ข้อแรกนะครับที่ปรากฏอยู่ในธรรมจักรกับปวัตตสูตรด้วยวิธีการรวบยอดก็คืออนัตตลักษณสูตรหรือความวางอัตตานั่นเองปรากฏว่าพระองค์บอกว่าถ้าจะออกจากอาการนี้สำหรับคนที่วิปลาสนะฮะก็คือวิปลาสหมายถึงว่าฆ่าตัวตายหรือจ้างให้คนฆ่าเนี่ยก็จงมาเจริญอานาปานสตินะครับพระองค์บัญญัติสิกขาบทก่อนว่าห้ามภิกษุฆ่าสัตว์
ฆ่ามนุษย์นะฮะแล้วก็ห้ามฆ่าตัวตายด้วยก็จะเป็นอาบัติตามลำดับกันไปนะครับทีนี้พระองค์ก็ประทานอานาปานสติโดยประทานอานา16อย่างที่ผมกล่าวพระบาลีหรือว่าเสียงที่เป็นพุทธพจน์แล้วก็เป็นให้ฟังในเบื้องต้นของการบรรยายแบบนี้นะครับพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าแปลเป็นไทยคร่าวๆนะครับว่าอานาปานสติเนี่ยทำให้มากนะครับทำให้บ่อยมากๆเนี่ยจะได้อานิสงส์มากนะครับแล้วพระองค์ก็ถามต่อว่าแล้วทำอย่างไรทำให้มากเนี่ยมันจะเกิดอะไรครับจะเกิดสติปัฏฐานใช่ไหมครับเมื่อสติปัฏฐานเนี่ยทำให้มากก็จะเกิดโพชฌงค์เมื่อทำให้มากนะครับทำอานานี่แหละจี้ไปที่จุดเดียวนี่แหละก็จะทำให้บรรลุผลนั่นเองหรือวิชาและวิมุตติพระองค์ถามว่าแล้วทำอย่างไรล่ะอานาปานสติที่ให้ผลมากอย่างนี้นะครับแล้วพระองค์ก็ตอบเองว่าเธอจงไปที่ป่านะครับโคนไม้หรือเรือนว่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าจะเอาที่ผสมกันก็ได้ถ้ามันเป็นเรือนว่างอยู่ในป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเธอต้องตั้งปณิธานให้แน่วแน่ในการตั้งกายให้ตรงนะครับผมจะพูดบ่อยๆนะครับว่าการตั้งกายให้ตรงเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ต้องดูว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันต้องตั้งฉากกับพื้นนะฮะแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปจดจ่ออยู่ที่กระดูกสันหลังแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุของมันอยู่ที่กระดูกเชิงกรานก็คือตัวรับกระดูกสันหลังนั่นเองต้นเหตุของกระดูกเชิงกรานอยู่ที่ก้านท้ายเพราะฉะนั้นผมจึงบอกคนที่มาปฏิบัติกับผมบอกว่านั่งสมาธิเนี่ยนั่งขัดสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยให้ก้มกายลงไปให้ศีรษะเนี่ยประหนึ่งว่าจดพื้นข้างหน้าเพื่อให้แก้มท้ายเปิดให้มากที่สุดเพื่อจะรองรับน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็ทำให้กระดูกเชิงกรานนั้นเนี่ยตั้งฉากกับพื้นเมื่อกระดูกเชิงกรานตั้งฉากกับพื้นเนี่ยเดี๋ยวกระดูกสันหลังมันตรงเองแล้วถ้าวางเป็นนะครับยุคนธรรม6คู่ประกอบเนี่ยเดี๋ยวลมเนี่ยที่เป็นสัปปกายเนี่ยจะเข้าไปดันกระดูกสันหลังซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของเราบางอย่างเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปที่แกนสมองก็จะทำให้กระดูกเนี่ยตั้งตรงแล้วก็คนที่เข้าถึงระดับนี้ได้เนี่ยกายจะเบาจิตจะเบาแล้วก็กายจะตั้งตรงแบบที่ไม่เกร็งนั่งไปเรื่อยเนี่ยก็จะเหมือนประดุจว่าลอยขึ้นจากอาสนะเหมือนเบาแบบนั่งแล้วยิ่งเบาไอ้การเจ็บปวดเมื่อยไม่มีนะครับไม่เหลือนะถ้าทำถูกสมดังที่พระเจ้าทรงตรัสนะฮะพระเจ้าตรัสไว้เลยยืนยันนะฮะนี่เป็นพุทธพจน์ท่านตรัสว่าอานาปานสติทำให้ถูกต้องทำให้เหมาะควรเนี่ยถูกต้องแล้วเนี่ยจะสงบตั้งแต่เริ่มกระทำเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากำลังจะไปพูดถึงว่าอานา16แต่ละข้อท่านพูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเบสิกอันแรกนะครับจัดกายให้ตรงก่อนตั้งปณิธานตั้งกายตรงนะฮะล้อมขาเข้ามาตั้งปณิธานตั้งกายตรงและให้ท่านได้ทำอะไรครับท่านให้จดสติเนี่ยไว้ที่ปลายจมูกจะสังเกตได้ว่าแค่บรรทัดเนี้ยที่พระองค์ตรัสว่าปริมุขขังสติงอุปสกตวาเนี่ยศัพท์เนี้ยที่พระองค์ตรัสเนี่ยมันมีนัยยะมากนะครับมีนัยยะอย่างไรก็มีนัยยะตรงที่ว่าพระไตรปิฎกไทยเนี่ยเวลาแปลเนี่ยท่านแปลแบบที่อธิบายตามศัพท์ที่มีขมวดไว้ในชั้นที่เรียกว่าอรรถกถาเพราะฉะนั้นเราจึงได้ยินประโยคนี้แปลว่าดำรงสติเฉพาะหน้าดำรงสติเฉพาะหน้าคุณใช่ไหมครับว่าดำรงสติเฉพาะหน้าเดี๋ยวจะถามว่ามันหน้าไหนอะหน้าตรงไหนกันแน่นะครับตรงไหนของหน้าหรือว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้ากันแน่นะฮะดำรงสติเฉพาะหน้าไม่รู้หน้าไหนหน้าทั้งศีรษะไหมหรือเฉพาะใบหน้าหรือเฉพาะหน้าผากหรือเฉพาะจมูกหรือเฉพาะตรงไหนก็ไม่รู้หรือจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าดังกล่าวเพราะฉะนั้นตรงนี้สร้างปัญหานะครับแต่ถ้าเราได้มีการศึกษามากนะครับเรียนรู้มากเราจะรู้ได้ว่าพระสารีบุตรท่านพูดไว้ท่านพูดอย่างไรครับท่านพูดไปว่านาสิกเความุขขานิมิตเตวาหมายถึงอะไรครับพระสารีบุตรท่านกล่าวคำนี้เพื่อยืนยันชี้จุดว่าปริมุขขังสติงเนี่ยหรือว่ามุขขะในที่นี้เนี่ยมุขมันแปลว่าหน้าก็ได้แปลว่าทางก็ได้นะครับแต่พระสารีบุตรเหมือนมีนัยยะชี้ว่าตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหน้านะแต่ให้แปลว่าทางออกแห่งลมหายใจก็คือนาสิกนั่นเองนาสิกในที่นี้ก็คือจมูก
ปลายจมูกเป็นที่ตั้งสติไว้ถูกตั้งสติไว้ดีแล้วที่ปลายจมูกอันนี้พูดถึงเทนส์ของเปตวาที่เป็นหลักบาลีนะก็คือเป็น perfect tense ที่เป็น passive voice เข้าไปถูกตั้งไว้ดีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆจริงๆแล้วผมต้องหลีกเลี่ยงภาษาอังกฤษนะฮะแต่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าพูดเป็นไทยก็หาคนเข้าใจยากเป็นไทยจะพูดว่าอะไรครับกัตตุวาจกนะไม่ใช่กรรมวาจกมีท่านใดทราบไหมครับผมต้องพูดภาษาอีกประเทศหนึ่งเพื่อที่จะให้เข้าใจได้บางท่านนะฮะเพราะมันเป็น passive voice แล้วก็เป็น perfect tense เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วประโยคสมบูรณาการคือหมายถึงพระองค์ตรัสบ่งชี้ว่าการรู้สติที่ปลายจมูกเนี่ยเมื่อทำการถูกตั้งแล้วก็จะดำเนินต่อไปจนสิ้นกระบวนการคือรู้ต่อเนื่องไปไม่หยุดอยู่ที่จุดเดียวอันนี้เรียกว่าประโยคสมบูรณาการแล้วก็เป็นกรรมเป็นผู้ถูกกระทำก็คือจมูกนั้นถูกเข้าไปตั้งสติไว้แล้วแล้วให้เธอทำไมครับให้เธอเป็นผู้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ยผมทวนนะครับเตรียมตัวก็คือ1ตั้งกายตรงล้อมขาเข้ามาแล้วก็ให้ถูกตั้งสติไว้ที่ปลายจมูกไม่ได้ที่อื่นนะฮะไม่ใช่ที่เหตุการณ์เฉพาะหน้าไม่ใช่ที่หน้าหรือว่าอื่นๆอาจจะแปลว่าบ่ายหน้าต่อพระกรรมฐานนี่บางสำนักแปลอย่างนี้นะครับก็คือบ่ายหน้าต่อพระกรรมฐานก็คือจดจ่ออยู่ที่ลมที่เป็นอานาปานสติซึ่งมันไม่ชี้ชัดนะฮะสมัยที่ผมทำผมสับสนเรื่องนี้มากผมสับสนอย่างรุนแรงนะฮะเนื่องจากเป็นวิตกจริตอย่างรุนแรงโมหะจริตอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นเราก็ตามหาว่าตรงนี้มันตรงไหนกันแน่มันคงไม่ใช่ข้างหน้าแน่แล้วก็อาจจะใช้ประสบการณ์ตรงนิดนึงนะฮะที่จะกล่าวว่าก็หลังจากที่ทำไปถึงจุดนึงเนี่ยนิมิตเข้ามาก็จะมีครูบาอาจารย์บอกว่าตรงนี้ตรงนั้นจี้ไปเลยที่จุดเดียวที่ปลายจมูกอันนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เนี่ยอุตริเล็กน้อยแต่ก็อยากจะกล่าวไว้ว่ามันมีเรื่องนี้อยู่จริงนะฮะและไม่ใช่อุปทานที่เราคิดขึ้นเองเพราะผมเป็นคนเชื่ออะไรยากมากการที่จะพิสูจน์ว่านิมิตนี้แท้หรือเปล่านะครับครูบาอาจารย์ที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยผมพิสูจน์ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงเพราะไม่เชื่อนะไม่ต้องฟังไปแล้วอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงายหรือว่าอะไรก็ลองทำดูถ้าทำถูกเนี่ยเดี๋ยวได้เรื่องฮะไม่เกินกี่บัลลังก์ถ้าทำถูกกายจะต้องตั้งตรงอย่างไม่เกร็งยุคคนทำ6คู่12อาการต้องปรากฏประกอบไปด้วยกายเบาจิตเบานะครับจิตควรแก่การงานกายควรแก่การงานจิตตรงกายตรงนะครับแล้วก็นุ่มนวลควรแก่การงานทั้งกายทั้งจิตนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทำถูกต้องเจอครับนี่หมดเวลาซะแล้วนะฮะเราก็ไปได้ประมาณสัก30-40%แต่ผมก็จะใช้โอกาสนี้พูดต่อครับท่านใดที่สะดวกพูดคุยหรือว่ารับฟังก็รับฟังต่อไปนะครับทีนี้พระเจ้าตรัสอะไรอีกครับนี่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็คือถอยหลังเล็กน้อยนะฮะผมถอยหลังเป็นเรื่องของปริมุขขังสิงหรือว่าบริเวณที่ให้รู้ให้ตั้งสติไว้เนี่ยก็คือปลายจมูกนะครับเอาแค่นี้แค่ปลายจมูกเนี่ยเราก็ถกเถียงกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วเพราะว่าแต่ละสำนักพูดไม่เหมือนกันนะครับในประเทศหรือในโลกนี้นะครับทีนี้ดูข้อต่อไปนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยแต่ผมอยากจะเรียนเพื่อเป็นกำลังใจนิดนึงมันมีแค่2ข้อนั่นเองที่ตีปนกันแล้วก็ติดกระดุมเม็ดแรกติดกันหมดทั้งโลกข้อที่2พระองค์ตรัสต่อไปว่าทีกังวาสันโตทีกังอาซามิติปิจานาติทีกังวาสันโตทีกังอาซามิติปิจานาติละสังวาสันโตละสังอาซามิติปิจานาติละสังวาสันโตละสังมุสามิติปิจานาติหมายถึงอะไรครับแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับแต่ไม่ตรงความหมายแปลเป็นไทยว่าอะไรครับพระองค์ตรัสว่าให้รู้ความยาวหายใจออกให้รู้ความยาวหายใจเข้าเอาละสิทีนี้ยาวนี่ยาวอะไรยาวยาวอย่างไรถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่ได้เรียนเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราก็รู้ได้ยินครั้งแรกเราก็รู้ว่าอ๋อก็ความยาวก็คือจากจุด A ไปจุด B สิถึงจะเรียกว่าความยาวนะเพราะฉะนั้นเวลาลมเข้าเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อปลายจมูกไปถึงท้องถูกไหมถ้าจุด A ถึงจุด B ก็ได้รู้ความยาวถูกไหมครับทำอย่างเนี้ยผิดถนัดเลยเพราะอะไรครับ
พระสารีบุตรท่านแจกเลยว่าความยาวในที่นี้หมายเอาความยาวตามกาลเวลาไม่ได้หมายเอาความยาวตามระยะทางอันนี้มีอ้างอิงนะครับที่ปรากฏอยู่ในปฏิสัมภิธามรรคก็ดีปรากฏอยู่ในวิสุทธิมรรคและปรากฏอยู่ในวิมุตติมรรคก็ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากภาษาบาลีเรียกว่าอัฏฐานะสังขาเตการนับว่ายาวของลมหายใจตามกาลเวลามาถึงตรงบรรทัดนี้หลายๆท่านที่ยังไม่เคยได้ฟังมาก่อนก็จะเป็นที่อัศจรรย์นะว่าเฮ้ยผมพูดอะไรในสมัยปี 43 เนี่ยผมเป็นพระป่าอยู่ในป่าแถวแถวด่านช้างฮะผมปฏิบัติปลุกปลิกมากในโลกเนี่ยถ้าจะบอกว่าใครนับลมเนี่ยคงจะหาตัวจับได้ยากที่จะนับได้เท่าผมอ่ะผมนับที่ปรากฏอยู่ในวิสุทธิมรรคแล้ว1-5แล้วก็1-6 1-7 1-8 1-9 1-10แล้วก็มา1-5ใหม่เนี่ยนับอยู่เป็นปีตลอดเวลาแทบจะตลอดเวลาที่มีสติสัมปรดีนั่นหมายถึงผมไม่นับก็คือตอนหลับเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมจึงใช้ประสบการณ์ตรงเนี่ยฟันธงว่าผมเข้าสู่ความสงบระงับในขณะที่ผมบริกรรมอย่างที่ทุกคนเข้าใจว่าอานาปานสติต้องบริกรรมหรือท่องบทผมเข้าได้จนกระทั่งถึงอุกขานิมิตและปฏิภาณนิมิตของอานาปานสตินั่นหมายถึงภาวะเฉียวชาหรือภาวะทรงฌานนั่นเองแต่ผมเป็นที่อัศจรรย์มากว่าอานาปานสติทำแล้วทำไมเห็นดวงอาทิตย์แกะก็แกะไม่ออกภาพปรากฏอยู่ในมโนทวารอยู่อย่างนั้นเป็นรูปพระอาทิตย์ก็ไปถามพระรูปหนึ่งนะครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านมีภาษามากในป่านั้นที่เท่าที่จะหาได้ก็ไปถามท่านก็บอกว่าท่านไม่พูดอะไรโทษท่านพูดน้อยมากองค์เนี้ยท่านพูดน้อยมากแล้วท่านเปิดหนังสือนะครับจำได้แค่นั้นเองว่าท่านเปิดว่าอัฏฐานะสังขาเตให้รู้ความยาวตามกาลเวลาท่านชี้ให้ดูท่านแทบจะไม่พูดนะจังหวะนั้นเนี่ยเนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนแก่เรียนมากคงแก่เรียนแล้วอ่านหนังสือเร็วมากด้วยวิชาทางโลกสอนให้เราอ่านหนังสือเยอะเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนบอกว่าณชั่วโมงนั้นเนี่ยผมอ่านหนังสือที่เป็นข้อธรรมเนี่ยแทบจะหมดประเทศแล้วในปี 43 นะฮะแทบจะหมดครูบาอาจารย์รู้หมดแล้วผมเลยฟันธงเลยว่าพระองค์เนี้ยเพ้อเจ้อพูดไม่รู้เรื่องเราเป็นไปได้ยังไงถ้าพูดเรื่องอานาปานสติแล้วต้องกำหนดความยาวตามกาลเวลาเนี่ยครูบาอาจารย์ในประเทศณวันนั้นต้องมีพูดไว้แล้วนี่เราศึกษามาทั่วแล้วเป็นไปไม่ได้ณวันนั้นผมเดินหนีท่านนะแล้วไม่เข้าไปหาท่านอีกเลยจนหลังจากนั้น7 ปีผมนึกถึงบางอ้อว่าอ๋อท่านพูดถูกท่านชี้ถูกแล้วนะครับทีนี้มาดูว่าวิธีการทำที่จะรู้ความยาวรู้อย่างไรจริงๆแล้วมันเป็นสภาวะที่จุดเดียวแล้วเรารู้ถ้าเราจับจุดได้เนี่ยมันสงบตอนนั้นเลยแล้วผมอยากจะบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้ได้เนี่ยมันคือประตูสุญญตามันคือประตูนิพพานทันทีเลยสมดังที่พระเจ้าทรงตรัสเลยว่าอานาปานสติเนี่ยทำให้ถูกเนี่ยมันสงบทันทีนะครับเปรียบดังเหมือนฝนที่ตกมาในฤดูแล้งนะครับยังดินที่แห้งผากเนี่ยเป็นฝุ่นละอองเนี่ยให้ชุ่มชื้นโดยพลันนะอานาปานสติเนี่ยถ้าทำถูกจะต้องสงบทันทียกตัวอย่างประกอบนะครับที่ปรากฏอยู่ในปฏิสัมภิธามรรคพระสารีบุตรเนี่ยท่านมีสำนักใช่ไหมครับแล้วท่านก็ผลิตอานาปานคาถารจนาขึ้นมาที่ปรากฏอยู่ในปฏิสัมภิธามรรคนั้นน่ะรจนาเพื่อที่จะสอนลูกศิษย์ในสำนักอย่าลืมนะครับพระสารีบุตรท่านอยู่ในช่วงพระชนมชีพของพระองค์เพราะฉะนั้นตำรานี้หรือคำพีเนี่ย ย่อมต้องผ่านพระเนตรพระการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นต่อข้อคำถามเมื่อสักครู่มีลูกศิษย์ไปถามพระสารีบุตรนะครับว่าข้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญเนี่ยข้าพระองค์ทำอานาปานสติเนี่ยพอนั่งปุ๊บเริ่มกระทำเนี่ยปิติก็มาเลยปิติในที่นี้หมายถึงพรณาปิตินะฮะก็มีลักษณะหมายถึงความชุ่มเย็นไปทั่วสารพางกายเหมือนน้ำเต็มเขื่อนนะไม่หมายเอาปิติ4ข้อต้นนะครับหมายเอาปิติข้อที่5ก็คือพรณาปิตินะครับเหมือนน้ำเต็มเขื่อนนะครับแผ่ซ่านชุ่มเย็นไปทั่วสารพางกายไม่มีส่วนใดของร่างกายสารพางกายนั้นไม่สัมผัสพรณาปิติ
นี่คือลักษณะของพลานาปิติทีนี้พระรูปเนี้ยนั่งปุ๊บก็เจอพลานาปิติเลยอย่าลืมนะครับถ้าท่านท่องอานาปานสติ16ได้จะทราบได้ว่าข้อที่5ท่านให้ดูปิติพระรูปนี้ไปถามพระสารีบุตรคำถามคือจะให้ข้าพเจ้าเนี่ยทำรู้ปิติรู้ที่จุดเดียวที่ปลายจมูกรู้ปิติหรือจะให้ไปรู้ความยาวในเรื่องกระทำพระสารีบุตรท่านตอบว่าให้เริ่มทำตามลำดับที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วนะครับตรงเนี้ยข้อเหล่านี้ที่พระสารีบุตรท่านโอ้โหมีปัญญามากและท่านรจนาไว้เรียบเรียงไว้เรียกว่ายาน200หรือข้อบ่งชี้อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นจะเรียกว่าเป็นจุดบ่งชี้สำคัญเนี่ยปรากฏอยู่ทุกขั้นตอนของปฏิสัมภิธามรรคนะเพราะฉะนั้นเราเองก็ตามผู้ที่จะเป็นอนุพุทธะในอนาคตหรือว่าเดินตามอนุพุทธะหรือว่าเดินตามรอยพระองค์ในอานาปานสติกถาเนี่ยเราควรที่จะมาสำเนียกให้มากเลยว่าจุดเดียวที่ปลายจมูกสำเนียกในที่นี้ไม่ใช่แค่รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นพยัญชนะแต่ต้องเป็นรับข้อมูลแล้วต้องไปลองกระทำด้วยว่าไอ้จุดเดียวที่ปลายจมูกนั้นครับแล้วรู้เข้าออกแล้วก็รู้ความยาวในทีเดียวกันนั่นแหละมันทำอย่างไรกันแน่ฝึกจนกระทั่งเป็นความชำนาญนะครับมันจะไม่ได้ยากเลยจากประสบการณ์ตรงที่ผมได้บรรยายเรื่องอานาปานสติเนี่ยนะครับแล้วก็บอกคนให้ทำเรื่องเนี้ยสมมุติว่า100 คนเนี่ยจะมีคนที่เข้าใจเรื่องที่ผมพูดเนี่ยนะฮะจุดนี้จุดเดียวเนี่ยผมไม่ได้เอาจุดเยอะนะฮะแค่รู้ปลายจมูกรู้เข้าออกแล้วก็รู้ความยาวตามกาลเวลาเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสัก 10% เท่านั้นที่จะเข้าใจใน 10% นั้นจะมีคนที่เชื่อแล้วเอาเป็นปฏิบัติเนี่ยเพียงแค่ 3%จากประสบการณ์ตรงในการบรรยายผมถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อจะนำไปหาเหตุว่าแล้วเราจะอธิบายคนยุคใหม่ถ้าเรามีโอกาสอธิบายเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจเพราะว่าผมปรึกษาพระที่คุยภาษาเดียวกับผมที่รู้อัตถานะก็ดีรู้ความยาวตามกาลเวลาก็ดีซึ่งมีอยู่น้อยในโลกแล้วปรึกษาท่านบอกว่าไงไหมครับท่านบอกว่าท่านไม่แสดงเวลาที่จะแสดงอานาปานสติท่านอ้อมไปเลยไม่อยากคุยเรื่องนี้เพราะคุยไปทีไรก็ขัดแย้งนำไปสู่ความแตกแยกท่านไม่พูดยกเว้นคนที่รู้คร่าวๆราวๆว่าแบมแล้วเข้าไปถามท่านหนึ่งอธิบายเพราะอะไรครับเพราะเราต้องผ่านองค์ความรู้ที่บิดเบือนเนี่ยที่ไม่ตรงนะครับผมไม่ได้ปรามาสนะฮะและผมก็ไม่ได้ไปพูดในเชิงลบกับองค์ความรู้เหล่านั้นแต่เวลาที่ท่านแสดงหรือเวลาที่ท่านรับองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมของสังคมพุทธะหรือว่าสังคมคนรู้ได้แค่นั้นจริงๆไม่ได้ข้อจำกัดในองค์ความรู้จริงๆอย่างที่ผมกล่าวคนที่จะกล่าวแบบที่เจออัตถานะสังขาเตต้องรู้บาลีแล้วอ่านภาษาไทยไม่ได้ต้องอ่านภาษาบาลีเทียบภาษาไทยถึงจะเจอสิ่งที่ผมบอกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่สังฆมณฑลจะไม่มีใครพูดเรื่องนี้ในประเทศนี้มีคนพูดถึงเรื่องอานาปานสติ16อยู่แค่ 2-3 ท่านนะฮะหนึ่งในนั้นก็จะมีท่านป.ประยุตโตนะครับอีกท่านหนึ่งที่ท่านล่วงไปแล้วก็คือท่านพุทธทาสอีกท่านหนึ่งที่ชัดเจนมากแล้วก็ตรงสุดๆก็คือสมเด็จญาณสังวรผมเจอแค่3 รูปในช่วงเวลาศึกษาตั้งแต่ปี36ถึงราวๆปี51นะฮะเพราะหลังจากนั้นผมประกาศเรื่องนี้ในราวปี51ในพันทิปหลายๆคนก็ตระหนักแล้วก็เข้าศึกษาแล้วก็รู้ตามและวันนี้ในประเทศผมเชื่อว่าคนที่รู้เรื่องนี้มีจำนวนมากขึ้นและจะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงกับคนหมู่มากที่ได้ฟังแล้วก็ไม่เชื่ออย่างเดียวไม่พอแล้วก็ปรามาสด้วยบางคนปรามาสเนี่ยถ้าปรามาสนี่ผมบอกได้เลยว่าคุณกำลังปรามาสพระบริสุทธิ์ธรรมนะแล้วก็ปรามาสเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในโลกด้วยอย่างที่ผมกล่าวเบื้องต้นทีนี้มาดูว่าเราจะทำยังไงก็ต้องอธิบายฮะแล้วก็ชี้ให้เห็นอ้างอิงให้ได้ว่าพระเจ้าตรัสอะไรแล้วก็พระสารีบุตรท่านอธิบายอะไรวิสุทธิมรรคบอกยังไงวิมุตติมรรคบอกอย่างไรถึงจะเอาอัตโนมัติหรือว่าหนังสือยุคใหม่เนี่ยเข้ามาเทียบเคียงอย่างที่กล่าวในเบื้องต้นผมไม่ได้ปรามาสและก็ไม่ได้สบประมาทองค์ความรู้เหล่านั้นอย่างที่บอกแล้วนะครับถอยหลัง150 ปีเราไม่มีทางได้พูดคุยเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าคนที่พูดเรื่องนี้จะต้องเป็นคนระดับประเทศเท่านั้นจะต้องรู้3 ภาษาเป็นอย่างน้อยบาลีไทยแล้วก็ขอมถึงจะรู้เรื่องเหล่านี้นะครับแล้วถ้าถอย200 ปีก็ไม่ต้องคุยเลยเพราะเราลบกันมาตั้งแต่อยุธยาตอนกลางหรือตอนต้นก็ตามลบกันมาตลอดหนังสือได้เรียนที่ไหนนะครับพระไตรปิฎกมีกี่ฉบับในประเทศเพราะฉะนั้นเราถอยหลังไปเรื่อยๆเราจะรู้ได้เลยว่าเราไม่มีทางเลยถ้าเราเกิดในยุคที่ผ่านมาแล้วเราจะได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบิดเบือนมาตั้งแต่1,000 ปีหลังพุทธนิพพานเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมผมถึงพูดเหล่านั้นได้พูดคำนี้ได้ก็เพราะว่าปรากฏอยู่ในวิสุทธิมรรคในปี950นั้นน่ะท่านให้นับลมซึ่งนับลมไม่สามารถเกิดได้เพราะอานาปานสติถ้าจะตั้งกรรมฐานกองนี้จะปราศจากพยัญชนะหรือวจีสังขารในจิตครับวิธีการคืออะไรครับวิธีการก็รู้จุดเดียวที่ปลายจมูกรู้ว่าขณะนั้นมันออกหรือมันเข้ารู้ว่าไอ้ขณะที่ออกที่เข้านั้นน่ะมันยาวเท่าไหร่ตามกาลเวลาท่านยกตัวอย่างเปรียบเทียบที่ปรากฏอยู่ในสุทธิมรรคท่านบอกอย่างนี้ครับเป็นอุปมาเพื่อให้เห็นภาพชัดในวิธีการนะท่านบอกว่าเปรียบเหมือนกับยามเฝ้าประตูยามเฝ้าประตูเนี่ยไม่มีหน้าที่ในเดินตามคนเข้าไปในบ้านในเมืองไม่มีหน้าที่ในการเดินตามคนออกจากเมืองแต่นายทวารนั้นเฝ้าประตูอยู่ตรงนั้นนะครับใครก็ตามเข้าไปนะครับนานแค่ไหนออกมารู้ได้ว่าไปนานขนาดไหนออกไปจากประตูเมืองไปนะครับกลับเข้ามารู้ได้ว่าไปนานขนาดไหนอารมณ์นานตรงเนี้ยนี่คือบริกรรมของอานาปานสติไม่มีพยัญชนะอย่างนี้เป็นต้นและจะสังเกตได้ว่าถ้าท่านใดทำแล้วนะครับจะรู้ได้ว่าสิ่งที่ผมพูด3 ลักษณะนี้ก็คือรู้จุดเดียวรู้เข้าออกแล้วก็รู้ยาวเนี่ยมันรู้ได้ขณะเดียวทำไมถามว่าทำไมก็หลังจากที่เราไปตั้งสติไว้ที่ปลายจมูกแล้วนะครับไอ้เข้าออกเนี่ยมันก็คือมีแค่1ใช่ไหมครับไม่เข้าก็ออกมันไม่มีเข้าก็ออกพร้อมกันหรอกเพราะฉะนั้นมันเหลือ1ก็คือไม่เข้าก็ออกถูกไหมครับคำว่าเข้าก็ออกไม่ใช่เป็นพยัญชนะแต่ให้รู้ความเป็นมันโดยสภาวะเข้าหรือออกแค่นั้นรู้ความเป็นมันไม่ใช่รู้พยัญชนะว่าสระเอขอไข่ไม้โทสระอาเข้าไม่ใช่ในขณะนั้นที่มันยาวเท่าไหร่ก็รู้ในบัดเดียวนั่นเองในคาบเวลานั่นเองเรารู้เลยตรงนี้แหละเรียกว่าการตั้งกรรมฐานอานาปานสติใครทำได้สงบตอนนั้นนี่การอานาปานสติที่เป็นก้าวแรกและเป็นกระดุมเม็ดแรกที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วไปลองทำถ้าทำได้สงบตอนนั้นเลยผมยกตัวอย่างคนที่ไม่เคยสงบมาก่อนนะฮะมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งท่านมาสนิทกันนะฮะก็มาสนใจแล้วก็มาเข้ากรรมฐานเธอเป็นสุภาพสตรีที่ผ่านโลกพอสมควรนะอายุน้อยแต่ทำธุรกิจแล้วก็มีหนี้มหาศาลนะแล้วก็เข้ามาศึกษาพระธรรมนะอายุแค่ตอนนั้นแค่24มั้งมีหนี้หลายล้านนะ10 ล้านแล้วก็ผ่านช่วงอารมณ์ของความทุกข์ลำเค็ญใจด้วยพระธรรมแล้วก็เลยสนใจพระธรรมมากแล้วก็เอาจริงนะฮะเพราะเห็นคุณค่าพระธรรมแต่เธอบอกว่าเธอไปปฏิบัติมาเนี่ยเธอนั่งไม่ได้ความสงบเลยสักที่หนึ่งนะฮะจนกระทั่งเธอต้องหันไปสวดมนต์ไปหาความสงบจากการสวดมนต์ผมก็บอกว่ามาลองทำแล้วก็เข้าคอร์สดูเธอทำวันแรกน่ะเธอรู้ความสงบทันทีแล้วยิ่งนั่งยิ่งเบายิ่งนั่งยิ่งเบายิ่งนั่งยิ่งเบาเธอนั่งไปวันแรก1.5 ชั่วโมงเธอไม่เคยพูดและไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะสามารถที่จะนั่งได้นานขนาดนั้นเพราะนั่งแค่15 นาทีก็ทุกข์ทรมานปางตาย15 นาที20 นาทีโอ้ไม่ไหวแล้วนะฮะมันเจ็บปวดเมื่อยไปหมดนะครับก็ปรากฏว่าทุกวันนี้เธอเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนที่เข้าใจความยาวตามกาลเวลาแล้วทุกวันนี้หน้าตาผ่องใสมากสวยอยู่แล้วก็ยิ่งสวยขึ้นอีกนะถามว่าทำไมถึงผ่องใสก็เพราะว่ายุคคนทำประกอบไปจิตภาวนาปิติเข้าไปทุกอนูนะครับและอีกข้อสำคัญก็คือออกซิเจนที่เข้าไปในกายมันเป็นออกซิเจนที่ประกอบไปด้วยกุศลแล้วก็เลือดที่เป็นเลือดพิษไม่ได้ขึ้นหน้านะฮะความเป็นสิวเป็นฝ้าอะไรต่างๆก็ไม่มีมันก็มีแต่ความสดใสนะครับด้วยการศึกษาเพียง
ไม่กี่ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ไปปฏิบัตินะทีนี้ถามว่าตอนนี้เราคุยเรื่องอะไรเราคุยกันแค่2ข้อของอานาปานสติจาก16ข้อครับนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วข้อที่เหลือล่ะครูบาอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยท่านพูดถึงไหมก็มีนะฮะก็มีท่านพูดถึงแต่ก็อาจจะไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่แต่ผมอยากจะเรียนบอกในเบื้องต้นอย่างนี้นะครับว่าเอา2ข้อนี้ได้ก่อนความยาวเนี่ยลมหายใจปกติที่จุดเดียวเนี่ยมันคือความยาวลมหายใจปกติเป็นความยาวนะครับท่านพุทธทาสสอนยังไงครับผมไม่ได้ประมาทนะผมก็ชื่นชมงานท่านหลายเรื่องมากแต่ถ้าเรื่องอานาปานสติตอนนี้เรากำลังจะมาฟันธงว่าอะไรตรงอะไรไม่ตรงนะฮะพ้นความประมาทพ้นจากการเนกาทีฟหรือว่าพ้นจากการตีในเรื่องลบนะฮะแง่ลบเราไม่ได้คุยนะฮะเราคุยว่าอะไรคือความเป็นจริงท่านพุทธทาสสอนยังไงครับก็คือท่านสอนว่าให้หายใจให้ยาวแล้วก็เรียนรู้ศึกษาซะนะครับถ้าสั้นล่ะทำยังไงถ้าสั้นเนี่ยมันเกิดจากความโกรธก็สังเกตมันแล้วก็ทำให้มันสั้นแล้วก็สังเกตมันศึกษามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยท่านทั้งหลายลองถ้าจะไปทำลองทำตามนี้นะครับลมหายใจปกติไม่มีผู้หายใจนี่คือแยกรูปนามไปเฉยทยานะแยกรูปนามตั้งแต่เบื้องกระทำเบื้องต้นนะไม่มีผู้หายใจลมหายใจแปลกมากระบบหายใจของร่างกายเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้ออิสระมันสามารถทำเองได้โดยตัวมันเองอย่าไปกระทำการหายใจหรือการเข็นหายใจที่มีผู้ไปหายใจลมหายใจปกติแล้วรู้ความยาวของมันจะยาวเท่าไหร่ก็เท่านั้นโดยปกติธรรมชาติของมันไม่มีการเข็นไม่มีผู้ที่ไปหายใจนะครับทำตามนี้เมื่อทำแล้วรู้ได้ด้วยความยาวไปเรื่อยลมมันจะสั้นจำคำผมไว้นะครับอีกไม่กี่บัลลังก์ท่านไปทำถ้าทำตามนี้ได้ลมหายใจสั้นจะปรากฏและเมื่อลมหายใจสั้นปรากฏท่านจะไม่เคยเจอลมหายใจสั้นเท่านี้มาก่อนในชีวิตลมหายใจสั้นเป็นเสี้ยววินาทีถ้าผมบอกอย่างนี้คงยังงงไม่เป็นไปได้ไงท้าให้พิสูจน์ครับลมหายใจสั้นไม่ได้ขวนขวายให้สั้นมันสั้นเองจากความสงบระงับของจิตเมื่อมันสั้นแล้วทำอย่างไรล่ะทีนี้ก็ให้ดูความยาวของความสั้นนั่นแหละจิตที่สงบระงับประกอบไปด้วยสมาธิที่มีกำลังนะครับต้องอาศัยสติและสัมปชัญญะแต่เป็นไทยนะครับสติระลึกสัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยที่มีกำลังนะที่จะไปเข้าเห็นความละเอียดอ่อนของความสั้นและเบาตรงนั้นได้นะครับความสั้นและเบาตรงนั้นเนี่ยพระบาลีภาษาลิบุตรดีแล้วต้องอิงภาษาลิบุตรดีแล้วภาษาลิบุตรท่านบอกอย่างนี้ครับเปรียบเหมือนการชุนได้เนื้อละเอียดเปรียบเหมือนการชุนผ้าเนื้อละเอียดนึกถึงผ้าเนื้อละเอียดที่มันบางๆแล้วมีคุณค่าสูงอย่างผ้ากาสีหรือผ้าอะไรที่มันเป็นผ้าที่ผ้าไหมละเอียดทอละเอียดหรือผ้าดิ้นทองละเอียดนะครับถามว่าเราจะชุนผ้าอย่างนี้เนี่ยคำว่าชุนถึงถ้าผ้าเป็นรูแล้วเราจะทำให้มันใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดเขาเรียกชุนนะต้องอาศัยเข็มที่เล็กและได้ที่เล็กเข้าไปชุนผ้าเนื้อละเอียดนี่พระสารีบุตรท่านอุปมาแบบนี้กำลังหมายถึงอะไรครับหมายถึงขณะที่รู้ลมสั้นนั้นเนี่ยโดยประสบการณ์นะคนที่รู้ลมสั้นส่วนใหญ่ออกนอกลมสั้นหมดไม่รู้ความยาวของลมสั้นนั้นก็คือไม่รู้ระยะเวลาของลมสั้นเลยมันหลุดเพราะอัศจรรย์ว่ามันสั้นขนาดนั้นได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นผมเรียนบอกท่านที่จะไปทำนะครับขณะที่เจอลมสั้นกลับมาหน้าที่หลักครับรู้ความยาวตามกาลเวลาของความสั้นนั้นเมื่อทำอย่างนี้ได้เนี่ยสัมปชัญญะที่เราเป้าประสงค์เนี่ยวิ่งเข้าไปที่สัมปชัญญะคือตัวปัญญาสติเป็นผู้ประคองเป็นผู้อุปการะสัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัวทั่วพร้อมใช่ไหมครับคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยมีนัยยะนะครับสัมปชัญญะคือปัญญาคือตัวรู้คือตัวที่เป็นเป้าประสงค์นะครับคำว่ารู้ทั่วพร้อมเนี่ยลองดูข้อที่3ของอานาปานสติพระเจ้าตรัสว่าอะไรครับรู้ตัวทั่วสัพพกายสัพพกายปฏิสั่งเวทีนะรู้เฉพาะทั่ว
กองลมหายใจออกรู้พร้อมเฉพาะทั่วกายหายใจเข้าตัวนี้แหละด้วยอำนาจของสัมปชัญญะในการรู้ลมสั้นที่มีกำลังนั้นจะสามารถรู้ได้ทั้งกายนั่นเองอยู่ที่ปลายจมูกแต่รู้ได้ทั้งกายนะอันนี้ฟังไว้ก่อนถ้าท่านใดยังไม่ถึงก็ลองทำดูไปเรื่อยแล้วก็ถึงตรงนี้ถ้ามีโอกาสซักถามกันก็พูดคุยหรือซักถามเข้ามาเพราะว่าถ้าจะเดินทางนี้คนที่จะตอบจริงๆแล้วเนี่ยหายมากในโลกครูบาอาจารย์ที่ยังอยู่ในโลกเนี่ยผมก็เห็นมีท่านปาออกนะครับท่านปาออกเซียดอซึ่งเป็นอัครกรรมฐานจริยกาจารย์ในพม่าในรัฐมอญองค์หนึ่งนะครับท่านที่เพิ่งร่วงไปก็สมเด็จยานสังวรซึ่งท่านไม่อยู่แล้วในเมืองไทยไม่เห็นอีกนะครับอีกท่านหนึ่งก็ท่านปิดท่านไม่เปิดนะครับอย่างที่กล่าวในเบื้องต้นว่าจะไปให้ท่านแสดงท่านไม่แสดงเนี่ยก็ไม่รู้จะแสดงหาที่ไหนนะครับก็ผมก็ถือโอกาสนะครับได้เจริญกุศลถ้าท่านใดสงสัยหรือว่ามีข้อคำถามก็ถามเจอกันก็ถามหรือว่าทักไลน์มาถามนะตัวกายสัพพกายะไปสร้างเวทีรู้ทั่วกายเมื่อจดจ่อลมไปที่รู้ทั่วกายลมตอนนั้นน่ะมันสั้นมากแล้วมันก็เป็นอุเบกขาลมนะฮะในจิตเนี่ยมันมีสภาพอุเบกขาที่มีกำลังเมื่อเข้าไปรู้เจือด้วยอุเบกขาแล้ววางกายเนี่ยมันคืออริยสัจข้อแรกที่เห็นทุกข์แล้วก็ข้อที่สองที่วางตัณหาและความตัดข้องและความโทษและความติดข้องและความฉันทะก็คือความยึดความอะไรเพลิดเพลินโทษเพลิดเพลินในลมนั้นน่ะก็เพลิดเพลินในสภาวะนั้นๆถูกตัดด้วยลมอุเบกขาหรือลมที่มีความละเอียดมีความสภาพของพารณาปิติเจือปนละทีนี้มาดูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพอรู้เข้าไปปั๊บมันเกิดสภาพที่เรียกว่าตัดสัมปยังกายสังขารหรือกายเนี่ยมันสงบระงับลองคิดดูนะครับว่าถ้าโผฏฐัพพารมณ์หรือว่ากายเรามันไม่มีไอ้ประสาทในการรับรู้เรื่องการสัมผัสมันเกิดอะไรขึ้นครับลองทายนะครับลองทายในใจเดี๋ยวผมจะตอบนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือลมหายเนี่ยเราไม่สามารถจับลมได้แล้วเราก็ไม่มีกายด้วยเอาละทีนี้กายมันบางมากแทบจะจับไม่ได้ว่ามีกายผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในห้องนี้มีหลายท่านเคยนั่งสมาธิแล้วก็อาจจะเจอเรื่องของเฮ้ยกายมันหายไปไหนไม่เห็นมีเลยความรู้สึกมันจับกายไม่ได้ท่านไปที่กายตัดสัมผัสอย่างแล้วแต่ปัญหาคือท่านกลับไปอีกไม่ได้ท่านไม่รู้ว่าท่านไปอย่างไรคือมันไปด้วยความฟลุกมันไปด้วยจังหวะบังเอิญนะครับแต่ถ้าท่านทำตามลำดับที่กล่าวมาในเบื้องต้นนี้ตามลำดับอานา16ท่านจะเข้าได้อย่างดังใจนึกและตัวนี้คือต้นทางที่จะเข้าไปเห็นจิตคือต้นทางที่จะไปเห็นรูปนามปฏิจจญาณะหรือเป็นต้นทางที่จะเข้าไปสู่จุลโสดาบันหรือเป็นต้นทางที่จะประกันว่าท่านจะไม่ลงอบายในชาติต่อไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะท่านไปรู้เหตุของรูปนามท่านไปรู้ชัดว่ารูปนามมันแยกจากกันนะครับรู้ได้อย่างไรก็รู้ได้ด้วยกายสงบระงับเมื่อกายสงบระงับมันเหลืออะไรล่ะครับมันก็เหลือเวทนากับเหลือจิตและก็เหลือธรรมในอนาคตนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นลำดับทางที่จะเดินไปเนี่ยมันก็คือการศึกษาขันธ์ห้านี่แหละด้วยวิธีการอริยสัจสี่โดยใช้ลมเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องพาไปอริยสัจสี่อย่างไรครับอริยสัจสี่ตรงที่ว่าเราเห็นกายเป็นทุกข์ถูกไหมครับลมหายใจก็เป็นทุกข์ในกายนี้มันเป็นทุกข์ถูกไหมครับท่านให้ทำไมให้รู้ทุกข์เรากำลังรู้อยู่รู้ลมอยู่นะครับท่านให้วางตัณหาคืออะไรครับตัณหามันแยกเป็นสองก็คือฉันทะกับราคะก็คือความเพลิดเพลินและก็ความติดข้องลมเมื่อมีอุเบกขามันไปชะล้างความเพลิดเพลินและความติดข้องซึ่งคือฉันทะและราคะซึ่งมันก็คือตัวย่อของตัณหานั่นเองตรงนี้แหละลมไปฆ่าสมุทเฉทโทษลมไปฆ่าตัวต้นของสมุทัยก็คือตัวตัณหาเรากำลังทำหน้าที่ในอริยสัจข้อสองอยู่ด้วยใช้ลมเป็นเครื่องนำทางไปเห็นไหมครับว่าลมคืออริยสัจสี่อานาปานสติก็คืออริยสัจสี่ภาคปฏิบัตินั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นที่กล่าวมาเนี่ย
ก็คือขั้นที่สี่นะครับของอานาปานสติเมื่อเราค้นขั้นที่สี่เนี่ยกายมันเบาบางแล้วสิ่งที่เหลือมันคืออะไรครับมันก็จะไปเจอเวทนาก็คือปิตินะครับเมื่อปิติเรากำหนดรู้ด้วยลมละเอียดแล้วมันไม่ติดข้องมันไม่เพลิดเพลินกับมันด้วยอำนาจของลมอุเบกขาที่มีอยู่ในจิตอยู่แล้วเพราะมันเข้าไปสงบระงับนิวรณ์นะครับจิตตอนนั้นมีสภาพความเป็นกลางก็คือมีองค์ของอุเบกขาเข้ามาเจือแล้วจะมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใช้ชะล้างได้ชะล้างสภาพที่เป็นตัณหาหรือติดข้องหรือเพลิดเพลินหรือความอยากนั่นเองชะล้างไปเรื่อยนะครับปิติสุขจนกระทั่งเข้าถึงสภาพที่เรียกว่าจิตมันตกตะกอนนะฮะก็จะเกิดจิตตสังขารหรือว่ามันลอยขึ้นมาในมโนทวารเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราจำไม่ได้แต่มีความสำคัญในชีวิตหรือว่าเรื่องราวที่ประทับใจรุนแรงที่มันขีดอยู่ในใต้บาดาลจิตมันโผล่ขึ้นมารู้มันครับรู้มันอย่างไรก็รู้มันเฉยๆไม่ต้องไปรู้เรื่องราวไม่สนใจเรื่องราวนะครับไม่สนใจเรื่องราวเพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนั้นก็จะวิ่งเข้าไปที่เรื่องราวแล้วก็ไปปรุงต่อไปแต่งต่อว่าทำไมชั่วโมงนั้นฉันไม่ทำอย่างนั้นทำไมฉันควรจะแก้ปัญหานั้นอย่างนี้โอ้โหเสียดายจังเลยอยากเข้าไปในอรรถรสแบบนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยเพลิดเพลินอันนี้ก็คือเข้าไปติดข้องแล้วก็ใส่อุปทานเข้าไปอีกแต่วิธีที่ปรากฏอยู่ในอัตถกถาหรือว่าสารีบุตรท่านบอกว่าไงให้รู้สันฐานของมันไม่ให้รู้เรื่องราวแล้วรู้ลมจบไหมฮะตัวเนี้ยเป็นเหตุเมื่อกำหนดรู้เป็นเหตุนี่คือตัวปัญญาสัมปชัญญะที่เราฝึกไว้ตั้งแต่ลมสั้นนั้นรู้เรื่องราวทั่วพร้อมมันไม่ใช่กายแล้วนะมันกลายเป็นรู้จิตทั่วพร้อมนะฮะมันรู้ทั้งก้อนนะมันไม่ได้ไปรู้เรื่องราวนะมันรู้ฟึบทั้งก้อนรู้ด้วยลมวางอีกใช่ไหมครับเพราะลมเป็นลมละเอียดวางอะไรก็คือวางติดข้องวางความเพลิดเพลินหรือวางความอยากนั่นเองโดยอัตโนมัติเพราะลมมันเป็นอุเบกขามันไม่ได้เจือนิวรณ์มันเบาบางหรือนิวรณ์เบาบางหรือไม่มีนิวรณ์นะครับพอไปดูลมปุ๊บโอ้สภาวะตรงนั้นจิตตสังขารที่ลอยขึ้นมาเรารู้สันฐานของมันจะสงบระงับครับมันก็เหมือนไอสงบระงับนี่เราก็ถอดเปลือกขันธ์ห้าเราเรียนรู้ขันธ์ห้าเราเรียนรู้อริยสัจสี่เรียนรู้อานาปานสติเราเรียนรู้ปฏิสุขที่ลมอยู่นั่นแหละเห็นความอัศจรรย์ของอานาปานสติทีนี้พอเรารู้ลมเนี่ยนะครับแล้วก็รู้ลมละเอียดรู้ลมสั้นนั้นเมื่อกายมันสงบระงับเนี่ยพระสารีบุตรท่านเปรียบไว้อย่างหนึ่งครับว่าขณะที่กายหายเมื่อกี้เราพูดถึงกายหายถูกไหมครับแล้วมันจะไปรู้ลมได้ยังไงมีลูกศิษย์มาถามพระสารีบุตรอันนี้ผมใกล้จะจบเลยนะเพราะว่าอันนี้เข้าถึงค่อนข้างจะเป็นของกันมากๆนะสิ่งที่ผมก็เลยพูดมีคีย์เวิร์ดนะหรือว่าใจความสำคัญที่คำสำคัญในการสืบค้นเรียกว่าลมกังสดานลมกังสดานเป็นอย่างไรพระสารีบุตรแจกไว้มีพระไปถามพระสารีบุตรบอกว่าถ้าแต่พระสารีบุตรผู้เจริญถ้าเนี่ยทำอานาปานสติลมไม่มีจะทำอย่างไรลมมันหายแต่เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมครับว่ากายมันหายมันจะไปรู้ลมได้ไงก็ลมเป็นกายแล้วการจะรู้ลมก็คือต้องรู้ว่ามันสัมผัสโพรงจมูกถึงรู้ใช่ไหมครับทีนี้กายมันไม่มีกายมันหายหรือว่าโผฏฐัพพารมณ์หรือว่าสัมผัสทางกายมันหายมันจะรู้ลมได้อย่างไรพระสารีบุตรบอกว่าให้อยู่ตรงนั้นแหละที่จุดเดียวนั้นเดี๋ยวลมจะปรากฏเองแต่จะปรากฏถ้าจิตละเอียดมากเนี่ยจะปรากฏเป็นลักษณะของกังสดานคำว่ากังสดานคือกังสดานคล้ายๆระฆังนะฮะกังสดานเนี่ยเขาเรียกเบอร์มิสเบลระฆังพม่านั่นเองเป็นสภาพเหล็กนะฮะเหล็กแท่งหนึ่งจะเรียกว่าอะไรเหล็กแผ่นหนึ่งแล้วก็เอาเหล็กแท่งตีนะฮะตีมันก็ดังเก้งเก้งเง้งเง้งมีกังวานตามมาของการตีกังสดานนั้นท่านเปรียบอย่างไรครับท่านเปรียบเหมือนกับว่าลมหายใจเนี่ยถึงแม้ไม่มีลมหายใจเนี่ยมันยังมีสัญญาของลมหายใจหรือแปลเป็นไทยก็คือมันยังมีความจำได้หมายรู้ของลมหายใจอยู่ที่จุดนั้นแหละให้สังเกตดีๆถ้าองค์นั้นสงสัยต่อว่าเป็นไปได้อย่างไรก็ต่อเมื่อพระที่เข้าสมาบัติพระที่เข้าฌาน4พระที่เข้านิโรธสมาบัติ
ทรงสมบัติเหล่านั้นเนี่ยไม่มีลมเนี่ยจะเข้าไปได้ยังไงด้วยอานาปานสติพระสารีบุตรก็ตอบอย่างนี้นะครับว่าอาศัยลมกังสดานนั้นแหละเป็นเครื่องพาไปผมจะบอกอย่างนี้ครับขณะที่เห็นนิพพานก็มีลมกังสดานเป็นเครื่องพาไปเพราะฉะนั้นคำสำคัญเนี้ยคำว่าลมกังสดานหรือสภาพกังสดานที่เป็นรอยต่อระหว่างที่กายโผฏฐัพพารมณ์มันกำลังจะหายไปเนี่ยแล้วเราไม่รู้ลมเนี่ยสัญญาที่หมายรู้ว่าเป็นลมเนี่ยถ้าเรารู้ได้ด้วยสติและสัมปชัญญะอันมีกำลังเนี่ยท่านไม่ได้ห่างนิพพานเลยฮะท่านไม่ได้ห่างอริยสัจสี่ในภาคปฏิบัติเลยท่านไม่ได้ห่างปฏิจจสมุปบาทในภาคปฏิบัติเลยท่านไม่ได้ห่างพระสัจธรรมท่านไม่ได้ห่างพระองค์เลยพระองค์อยู่ใกล้ท่านมากเนี่ยผมกำลังจะบอกอะไรครับทำได้ตรงนั้นเนี่ยก็คือเห็นอริยสัจนั่นเองทำได้ตรงนั้นก็คือเห็นพระองค์นั่นเองทำได้ตรงนั้นก็คือเห็นธรรมนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะตรงนั้นคือก้าวแรกของการแยกจากกายกับจิตอย่างชัดเจนนี่ปรากฏในปฏิสัมภิธรรมเรียกว่าเอโกทิภาวะหรือสภาวะที่มีธรรมเอกผุดขึ้นนะฮะเปรียบเสมือนกับนายช่างทำทองนะลูกสูบก็สูบไปนะครับก็คือระบบลมหายใจก็สูบไปคนเป่าทองก็เป่าที่ชิ้นงานไปแยกจากกันอย่างชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นไม่มีผู้ไปกระทำเป็นแต่เพียงสภาพที่เกิดขึ้นตามกรรมเป็นเพียงแต่สภาพธาตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ยเข้าถึงแก่นของสติปัฏฐานเข้าถึงแก่นของวิปัสสนาในอนาคตอันใกล้เพราะจะนำไปสู่การเห็นความไม่เที่ยงของขันธ์ห้านั่นแหละนะฮะต่อจากนั้นเมื่อเราเห็นจิตตสังขารแล้วเรารู้สันฐานของมันด้วยลมละเอียดนั้นน่ะจิตสงบงับจิตตสังขารนั้นสงบระงับแต่เป็นไทยง่ายๆก็คือเรื่องราวฟุ้งซ่านนั้นถูกสงบระงับด้วยอาการกำหนดรู้อะไรก็กำหนดรู้สันฐานของมันน่ะมันก็สงบระงับเมื่อมันสงบระงับทำไงครับก็รู้ความสงบระงับนั้นน่ะแต่ปฏิสังจิตตสังขารไปสร้างเวทีสร้างมิติปัญญานาติจิตตสังขารไปสร้างเวทีไปสร้างมิติสิกติโทษไม่ใช่ประชานาติแต่ในขณะที่รู้นั้นเป็นประชานาติอันนี้ผมกล่าวถึงสำหรับท่านที่รู้บาลีสิกติเป็นธาตุอนาคตประชานาติเป็นธาตุปัจจุบันเป็นปัจจุบันธรรมเมื่อถึงก็ถึงเมื่อยังไม่ถึงก็จะถึงในอนาคตอันใกล้เป็น going to ในภาษาอังกฤษต่างกับ will นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปถึงตรงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นครับก็จิตตสังขารสงบระงับเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรครับเราถอดกายมาใช่ไหมครับกายหายใช่ไหมครับเวทนาก็หายเพราะกำหนดรู้ถูกไหมฮะกำหนดรู้ได้ลมละเอียดลมที่เป็นอุเบกขาก็สงบระงับมาเรื่อยจิตตสังขารถูกกำหนดรู้ก็สงบระงับไอ้ความสงบระงับนั้นถูกกำหนดรู้มันเหลืออะไรฮะสิ่งที่เหลืออยู่คือจิตครับนั่นแหละผู้เห็นจิตนั่นแหละผู้ที่มีธรรมเอกผุดขึ้นนั่นแหละผู้ที่เข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณะอย่างชัดเจนนั่นแหละคือผู้ที่เข้าไปเห็นรูปนามอย่างชัดเจนนั่นแหละอีกก้าวเดียวท่านพ้นอบายชาติหน้าเพราะเมื่อใดก็ตามท่านรู้เหตุรู้ปัจจัยของรูปนามนั้นๆนะครับเห็นเหตุและเห็นปัจจัยของรูปนามปริเฉทญาณะนั้นประกันได้ว่าชาติหน้าท่านไม่ลงอบายเพราะฉะนั้นเห็นคุณไหมครับของอานาปานสติมาถึงตรงนี้มันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับแต่เพียงแต่ว่าทำตรงหรือเปล่าทำถูกหรือเปล่าทำต่อเนื่องหรือเปล่าและก็ลงทุนด้วยชีวิตหรือเปล่าลงทุนด้วยชีวิตเนี่ยมันต้องอัตราด้วยนะน้อยเลยนะฟังแล้วก็ต้องอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งไม่เชื่อลองดูก่อนว่าเฮ้ยอีตาคนนี้มาพูดอะไรวะเนี่ยใช่ไหมฮะแล้วก็มีโอกาสก็ลองทำดูแต่ผมก็บอกในที่นี้ว่าจะไปหาคนถามเรื่องนี้มีคนหลายคนมากในขณะที่ผมกล่าวในปี50 51อะไรพวกนี้นะฮะพอพูดไปแล้วเนี่ยเขาชอบไปถามพระแล้วพระก็อื่นกลับมาว่า
มันเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรไม่เคยได้ยินเป็นไปไม่ได้ไม่มีไม่ว่าจะมหาเถระที่ไหนในโลกจำนวนมากไม่รู้เรื่องนี้ครับมากต่อมากไม่รู้เรื่องนี้ผมเจอแค่3 รูปในโลกฮะ1สมเด็จยานสังวรซึ่งเป็นผู้ให้กรรมฐานผมตั้งแต่เดือนตุลาคมปี36แล้วผมก็หูตาสว่างนะตั้งแต่วันนั้นตาเบิกโล่งเพราะท่านสอนอริยสัจแบบละเอียดนะนั่นรูปหนึ่งท่านรู้จริงแล้วท่านก็ที่คนหนังสือมาเล่มหนึ่งด้วยชื่อว่าวิธีการปฏิบัติกรรมฐานซึ่งผมก็แจกอยู่เป็นประจำนะอีกท่านหนึ่งคือท่านตาออกเซเยดอท่านอยู่ในพม่าก็เป็นที่แปลกใจมากเลยนะวันนี้ไหนๆได้พูดเรื่องนี้ก็อาจจะเกี่ยวเรื่องนี้ไว้สักนิดหนึ่งเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ฟังว่ามันเข้าใจยากเยี่ยงนี้นี่เองปาออกเนี่ยท่านปาออกท่านชื่อว่าท่านอูอจินนะอูนี่แปลว่าพระนะฮะอจินนะแปลว่าชื่อท่านนะฮะท่านเป็นอาคาธรรมจารย์กรรมฐานจริยกากรรมฐานนะครับใหญ่ที่สุดในพม่าในสายพระป่านะฮะท่านเป็นพระในนิกายมอญนะฮะซึ่งคงวินัยมากนะผมเข้าไปหาท่านที่พม่าเนี่ยตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะได้เจอท่านในเมืองไทยช่วงหลังท่านมาเมืองไทยไปก็ยากเย็นมากสมัยนั้นนะครับยากเย็นมากก็ไปหาท่านเนี่ยเพื่อจะดูว่าวินัยของท่านที่ท่านรักษาไว้เนี่ยตรงตามพุทธพจน์ไหมตรงตามพระไตรปิฎกไหมซึ่งในโลกนี้พระที่รักษาวินัยเนี่ยมีแค่ผมเชื่อว่าเพียงแค่ 1-2% เท่านั้นนะครับที่พูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าผมจบวินัยปิฎกมา2 รอบแล้วก็แสวงหาครูบาอาจารย์ที่ทรงวินัยก่อนที่จะปฏิบัติกรรมฐานด้วยนะครับหรือในขณะที่ปฏิบัติกรรมฐาน20 ปีที่แล้วเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าลัทธิเต็มเมืองไปหมดลัทธิจริงๆน้อยมากและองค์ท่านเป็นลัทธิบุคคลซึ่งสร้างความประหลาดใจมากเพราะผมรู้มาตลอดว่าพม่าวินัยน้อยกว่าเราหรือว่าพม่ารักษาวินัยน้อยกว่าเถรวาทในบ้านเราแต่พอไปสัมผัสแล้วสำนักนี้ชัดเจนมากในวินัยนะและเป็นที่น่าอัศจรรย์มาคำลบที่2ก็คือแนวการสอนอานาของปานัสติของท่านอุจินะเนี่ยท่านสอนอัฏฐานะสอนความยาวตามกาลเวลานะครับแต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับผมฟังธรรมในชั้นลูกศิษย์ทุกวันนี้ท่านอุจินะอายุประมาณ85สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะฟังธรรมจากลูกศิษย์ท่านที่เป็นภาคภาษาอังกฤษก็ดีภาคหลายๆภาคอะไรก็ดีที่แปลออกมานะครับภาษาอังกฤษเนี่ยท่านใช้คำว่า duration ในเรื่องของความยาวตามกาลเวลาที่ปลายจมูกนั้นนะครับแต่ลูกศิษย์ท่านเนี่ยจำนวนหนึ่งซึ่งถูกยกให้เป็นอาจารย์ใหญ่ในสำนักใหญ่ๆในพม่านะฮะไม่ได้สอนแบบนั้นแต่มีแม่ชีบางแม่ชีที่ไปอยู่ในจีนนะฮะที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแม่ชีลูกนั้นพูดเหมือนท่านพูดเลยปฏิบัติเหมือนท่านบอกเลยก็ผมกำลังจะตั้ง question mark กันนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรอาจารย์ใหญ่ที่ได้รับหน้าที่ต่อจากอาจารย์ปูจินะให้มาดูแลกรรมฐานที่มีศิษย์ 3,000 คนในป่าในรัฐมอญสอนไม่ตรงสอนให้ดูความยาวอย่างไรรู้ไหมครับสอนว่าให้ดูความยาวที่จมูกซ้ายยาวจมูกขวาสั้นซึ่งมันผิดหลักอย่างรุนแรงนะฮะอันนี้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าหลังจากที่ท่านทำไปแล้วแล้วผมเชื่อว่าในที่นี้นะมีบางท่านเนี่ยลองไปแล้วก็บางท่านเนี่ยท่านเข้าถึงสภาวะแล้วด้วยเพราะว่าเราคุยเรื่องนี้มา2 ปีแล้วในไลน์แอปพลิเคชันนะแล้วก็เข้าถึงสภาวะแบบชัดเจนแล้วก็เป็นผู้คงแก่เรียนทั้งในส่วนของปริยัติและพระบาลีรู้ชัดในสิ่งที่ผมพูดและจะเป็นกำลังสำคัญในพระศาสนาแน่นอนและก็แตกฉานภาษาอังกฤษอย่างมากผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะแปลปฏิสัมภิธามัสอานาปานกถาเป็นภาคภาษาอังกฤษครับอนุโมทนาล่วงหน้าทีนี้ในส่วนของว่าลำดับที่เราเห็นจิตแล้วเราทำยังไงเราเห็นใช่ไหมครับว่าเราถอดกายเบาบางนะครับเข้าไปเห็นเวทนารู้กำหนดรู้เวทนาด้วยลมนั้นสั้นลมละเอียดนั้นด้วยลมอุเบกขานั้นจนกระทั่งจิตตสังขารถูกค้นพบแล้วก็สงบระงับจิตตสังขารเป็นผู้เห็นจิตเมื่อเห็นจิตเนี่ยรู้จิตด้วยลมละเอียดนั้นนะครับมันจะเกิดเรื่องราวอะไรไม่สนใจมันจะกลับไปกลับมานะครับกลับไปหยาบอีกก็คือกลับไปเห็นจิตตสังขารอีกเพราะมันไม่เที่ยงนะครับก็กำหนดรู้มันพ
อมันนิ่งแล้วก็กำหนดรู้มันก็เหลือจิตพอเหลือจิตไปเรื่อยเหลือจิตไปเรื่อยเราสัมผัสจิตไปเรื่อยนะครับด้วยลมละเอียดอะไรเกิดขึ้นครับปิโมจะยังจิตตังอสิสามีจิตสิกติปฏิสามีจิตสิกติก็คือลมหายใจนั้นเข้าเป็นเครื่องพาไปให้ไปเห็นความปราโมทย์อันยิ่งความปราโมทย์อันยิ่งเป็นอย่างไรครับต่างกับปิติอย่างไรต่างกับสุขอย่างไรสุขกับปิติเนี่ยปิตินะครับที่เราเห็นในเบื้องต้นนั้นน่ะมันติดกับกายอยู่จะสังเกตได้ว่าปิติแต่ละข้อเห็นไหมครับ1 2 3 4 5มาถึงที่5เหมือนน้ำเต็มเขื่อนก็คือยังอิงกับกายอยู่มันยังมีน้ำเต็มเขื่อนน่ะเรารู้ได้ด้วยโผฏฐัพพารมณ์ว่ามันเต็มกายเป็นว่าสารพางกายถูกไหมครับมันยังมีกายอยู่ยังมีขยะอยู่แต่ถ้าเป็นพิปโมทยังจิตตังตัวเนี้ยจิตรู้นะครับมันเกิดขึ้นในจิตล้วนๆนะปราโมทย์อันยิ่งอันเนี้ยมันจะเข้าสู่โพชฌงค์นั่นเองครับมันเป็นเรื่องของการปัสสัทธิมันเป็นเรื่องของธรรมที่เกิดขึ้นในจิตล้วนอภิปโมทยังอันยิ่งถูกกำหนดรู้ด้วยลมละเอียดนะลมที่มีสภาพเป็นกลางสดานนั้นเพราะมันเป็นสัญญาแห่งลมไม่มีกายหยาบไม่มีกายที่เป็นรูปกายไม่มีนะมันจิตรู้ลมนั้นก็จะเข้าไปสู่สมาดหังสมาดหังบาลีท่านหมายเอาความสงบระงับธรรมชาติของจิตครับเมื่อมีความสุขมันจะเข้าสู่ความสงบระงับก็คือสมาธิชั้นอนามิสเตโจสมาธิก็คือความสมาธิขั้นสูงในพระศาสนาจะปรากฏขึ้นสมัยนั้นแหละครับอนุเรื่องของตัวรู้อะไรต่างๆมันจะวิ่งเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นวิปัสสนูกิเลสนะครับเป็นตัวรู้อันยิ่งวิ่งเข้ามาในตัวรู้นั่นน่ะผมบอกเลยนะครับว่าในขณะที่สัมปชัญญะมีกำลังนั้นน่ะนอกจากรู้กายทั่วพร้อมมันจะไปรู้จิตต่อสังขารทั่วพร้อมเลยครับไอ้สัมปชัญญะตัวนั้นน่ะมันรู้จิตทั่วพร้อมด้วยแล้วมันก็รู้ญาณะทั่วพร้อมด้วยในขณะเดียวองค์ความรู้ที่มันมาทั่วสากลจักรวาลนะครับถ้าท่านศีลไม่ดีพอช่วงนี้ท่านจะวิปลาสด้วยกิเลสละเอียดวิปลาสด้วยความเป็นกุศลแล้วก็หลงออกนอกทางไปเลยแต่ถ้าท่านนั้นมีปัญญาแล้วเชื่อในพระบริสุทธิ์ที่คุณดำเนินอยู่ในมัคคาปฏิปทาหรือศีลอันยิ่งที่เป็นศีลที่พระอริยเจ้าพึงพอใจที่เรียกว่าอริยกันตศีลมีอินทรีย์ภาวนาที่ดีทั้ง4 ข้อมีจตุปาริสุทธิศีลที่ดีสิ่งเหล่านั้นจะปกปักรักษาท่านนะฮะให้ท่านก้าวผ่านวิปัสสนูกิเลสอันยิ่งนั้นนะครับท่านอาจจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านจะเจออะไรที่วิจิตรพิสดารอย่างที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อนด้วยอารมณ์นั้นทำอย่างไรติดไหมติดกุศลไหมถ้าไม่ติดปัญญาทำงานปัญญายิ่งทำงานกำหนดรู้ด้วยลมละเอียดวางไม่มีอาการติดข้องไม่มีความเพลิดเพลินไม่มีความอยากท่านวางครับด้วยลมละเอียดนั้นหน้าที่เราคือรู้อย่าไปติดรู้ระหว่างด้วยลมรู้ระหว่างด้วยลมที่เป็นสภาพอุเบกขาอันยิ่งนั้นตรงนี้เรียกว่าขั้นต่อไปถูกกำหนดรู้ถูกยกขั้นขึ้นมาที่เรียกว่าวิโมจะยังจิตตังคืออาการเปลื้องจิตนั่นเองเปลื้องออกไปว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรามันไม่ใช่อารมณ์คิดนะครับแต่มันเป็นอารมณ์รู้ตรงนั้นว่าหลงไหมติดไหมกลับมาที่ลมนั่นแหละเป็นตัวฉะล้างติดไหมอารมณ์ดีวิจิตรขนาดนั้นเนี่ยคุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วคุณเข้าพระพุทธเจ้าได้คุณติดไหมนะครับถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดาคุณเป็นผู้วิเศษคุณก็เรียบร้อยแล้วก็ออกตามทางเข้าไปกลายเป็นผู้วิเศษไปนะฮะแต่ถ้าคุณสงบระงับกลับมาที่ลมวางตัวตัณหารู้เหตุสมุทัยรู้ทุกข์ที่เป็นกระบวนการของอริยสัจ 4อย่างเท่าทันกลับมาที่ลมวิปัสสนูกิเลสนั้นทำอันตรายคุณไม่ได้ก็คุณก็เข้าสู่อาการของการเปลื้องจิตนั่นเองเปลื้องจิต
ไม่ได้ไปยึดจิตมันคืออะไรครับมันก็คือคลายอุปทานในสิ่งวิเศษพิสดารนั้นถูกกำหนดรู้เข้าไปอีกคำหนึ่งว่าวางหายใจออกเรื่องจิตหายใจออกไม่ใช่มีพยัญชนะนะครับแต่เป็นตัวรู้ณเวลานั้นน่ะคิดก็คิดไม่ออกฮะจะคิดเป็นพยัญชนะมันยังคิดไม่ออกเลยเพราะว่าจีมันวิจีสังขารมันหลุดไปแล้วมันดับไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือแทนสภาพที่มันเกิดณเวลาเมื่อรู้อย่างนี้เรื่อยๆสภาพธรรมก็จะปรากฏครับธรรมแท้จะปรากฏอยู่ในมโนทวารนั่นแหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสิบฐานหรือความเห็นความไม่เที่ยงอนิจจานุปัสสีสามิติจานาเตอนิจจานุปัสสีสามิติสิกติพระองค์ตรัสหมายถึงอะไรครับหมายถึงการเห็นสภาพความไม่เที่ยงตั้งแต่ขันธ์ห้าของเรามาเราประสบเห็นใช่ไหมฮะขันธ์ห้าของกายมันก็ไปเที่ยงมันก็ดับอะเวทนาก็ดับแล้วจิตเองก็เปื้องอีกมันยึดอะไรทุกหมดเลยทุกขั้นเลยยึดอะไรก็ทุกหมดเลยนะครับแม้กระทั่งยึดลมยึดอริยสัจเป็นทุกหมดเลยยึดแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็เป็นทุกนะครับยึดอะไรทุกหมดเลยเพราะฉะนั้นเห็นความไม่เที่ยงนะฮะถ้ามีกำลังมากนะครับในตถาคตท่านแจกครับถ้ามีกำลังมากอุเบกขาที่อยู่ในลมหรือว่าลมสดานนะเพื่อช่วยให้สภาพการรู้อนิจจานั้นเนี่ยเป็นไปต่อเนื่องผมรีมาร์คขีดเส้นใต้ตรงนี้นิดนึงนะครับว่าที่พระเจ้าตรัสว่าอนิจจานุปัสสีหรือว่าอนุปัสสนานั่นแหละอนุปัสสีหมายถึงผู้มีอนุปัสสนาอนุปัสสีผู้มีอนุปัสสนาก็คือผู้มีอนุปัสสนาหมายถึงอะไรก็หมายถึงมีสภาพรู้อย่างต่อเนื่องภาษาไทยแปลว่าตามรู้สภาพอนิจจังตามรู้อนิจจังอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเราไปอ่านภาษาไทยเรารู้คำว่าตามเนี่ยมันหมายถึงอะไรตามมันมีได้สองนัยยะก็คือตามแบบเดินตามหรือตามคือต่อเนื่องถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่า following หรือ continuing ความหมายไหนตามในที่นี้อนุปัสสีหมายถึงการรู้อย่างต่อเนื่องฮะไม่ใช่ไปเดินตามเพราะขณะที่เดินตามเมื่อไหร่อ่ะหรือว่า follow เมื่อไหร่เนี่ยนั่นหมายถึงเป็นอารมณ์ไม่อดีตก็อนาคตคุณไม่ใช่อยู่ในปัจจุบันธรรมเลยนะเพราะฉะนั้นอนุปัสสีถ้ากำหนดรู้ก็จะรู้ความต่อเนื่องนั้นนะฮะความต่อเนื่องของอนิจจาเมื่ออนิจจาถูกกำหนดรู้ในลมละเอียดที่ในภาพอุเบกขาที่เป็นสภาพของกังสดานนั้นเนี่ยพระบาลีชั้นอัตถกถาเนี่ยท่านบอกว่าถ้าลมมันกลับไปหยาบอีกให้เปรียบเสมือนการเข้าฐานทัพก็คือกลับไปที่ฐานทัพก่อนอย่าเพิ่งลบพักลบเลยถ้าลมมันหยาบนะก็คือมันไปเห็นลมมันไปเห็นกายอีกมันถอยหลังมันถอยหลังทีละขั้นนะมันไม่ใช่วูบไปถึงทันทีเลยนะถ้าวูบไปถึงทันทีแสดงว่าความชำนาญไม่มีมันจะวูบไปทีละขั้นจิตตสังขารก่อนถ้าจิตตสังขารมาให้กำหนดรู้เลยว่าเรากำลังลมมันเริ่มหยาบแล้วมันไม่ได้ลมละเอียดหรือว่าลมเป็นรูปกลางสดานที่ชัดเจนหรือมีกำลังหรือสัมปชัญญะมันคลายเพราะฉะนั้นให้กลับไปรู้ลมยาวใหม่รู้ความยาวของมันหรือว่ารู้ความสั้นของมันนั้นๆใหม่จนกระทั่งมีกำลังถ้าเหมือนกับว่าพักลบก็คือเอาม้าไปกินหญ้าไปอาบน้ำแล้วค่อยกลับออกมานอกค่ายใหม่มาลบใหม่ตรงอนิจจานุปัสสีนะครับเมื่อถูกกำหนดรู้ด้วยลมละเอียดที่เป็นสภาพลมกลางสดานที่มีความปล่อยวางเจืออยู่ตรงนั้นมีกำลังมากนะครับก็จะทำให้เกิดภาพที่คลายราคะหรือคลายความติดข้องเพราะเห็นไร้สาระมันคลายเองไม่ใช่ตึกวิเคราะห์มันไม่ใช่เป็นบทยัญชนะมันไม่ใช่วจีสังขารแต่มันเป็นสภาพธรรมธรรมารมณ์ล้วนๆกำหนดรู้ด้วยปัญญายิ่งตรงนั้นนะครับความจางคลายปรากฏเมื่อความจางคลายปรากฏรู้ความจางคลายปรากฏนั้นก็ดับอุปทานนิโรธานุปัสสีสร้างมิติปัญญานาตินิโรธานุปัสสีสร้างมิติปัญญานาติพระองค์บอกว่าเมื่อรู้ไอ้ตัวเรื่องของการปล่อยนะครับหรือว่าดับอุปทานก็ให้กำหนดรู้ดับอุปทานนะฮะเพราะดับอุปทานมันเหลืออะไรครับมันไม่เหลือมันเกิดอะไรขึ้นครับจิตที่เราฝึกมากายที่เราฝึกมาทั้งหมดนะครับมันก็รวมเป็นธรรมนั้นธรรมนั้นตัวธรรมนั้นก็เข้าสู่ความเป็นอิสรภาพต่อธรรมชาติทั้งมวลโอ้โหคำพูดเหมือนสวยงามมากผมแปลเป็นไทย
ให้ว่าในอัตถกถาท่านแปลว่าอะไรท่านแปลว่าแล่นไปสู่นิพพานท่านแปลว่าสลัดคืนสลัดคืนคืออะไรสลัดคืนก็คืออาการที่ทำแท้ปรากฏนะครับจิตเนี่ยมันเกิดดับมาชั่วมันนานมากไม่รู้กี่อสงไขยกับแต่อยู่ๆมันจุดมันดับอ่ะมันคืออะไรครับมันก็คือลักษณะของการดับทั้งกายเวทนาจิตและธรรมดับอุปธิทั้งหมดตรงนั้นเรียกว่าการหลอมเข้าสู่ธรรมชาติเดิมแท้หรือเป็นสันติบทนั่นเองหรือจะเรียกว่านิพพานก็นั่นแหละหมายถึงการที่ถึงตรงนั้นเขาก็ต้องวางเรือไม่มีใครแบกเรือไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการสลัดคืนก็คือสลัดคืนองค์ความรู้สลัดคืนทั้งมวลสลัดหมดไม่เหลือนะครับก็สมดังที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นะครับปฏิรินิสโกปฏิริสกะนุปัสสีสามิติปัญญานาติปฏิรินิสโกนุปัสสีสามิติสิกตินะฮะสมดังที่พระเจ้าตรัสไว้นะครับเป็นลำดับแบบนี้นะครับแล้วก็ในที่สุดนี้นะครับผมก็อยากจะเรียนบอกนะครับว่าย้ำว่าอานาปานสติที่พระองค์ตรัสนั้นน่ะแค่นี้อาจเป็นแบบเดียวคืออานา16ล้วนๆไม่มีแบบอื่นเจือปนครับนะเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าท้ายสุดนี้นะครับเราจะไปสู่ช่วงเวลาของคำถามนะครับก็ผมโอเพนทุกคำถามนะฮะแล้วผมก็ไม่มีวิสัยที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับแต่ผมไม่หนีความขัดแย้งเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา10 ปี10 กว่าปีที่ผ่านมาผมจึงไม่หลีกเลี่ยงที่จะพูดเรื่องนี้เพราะผมถือว่านี่คืองานทั้งชีวิตของผมนะครับนี่คืองานที่จะบอกชาวโลกว่าพระเจ้าตรัสอะไรในวิธีการปฏิบัตินะครับพระเจ้าก็ตัดสรุปอานาปานสติดังนี้นะครับว่าเอวังภาวิตาโคภิกขเวอานาปานสติเอวังภริกตามัพลาโคติมหานิสังสาอิติเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะครับเชิญเข้าสู่ช่วงคำถามครับ